วันนี้มาติดเกาะ1 วันนะฮะมาตั้งแต่เมื่อวานวันนี้จะทำแกงส้มนะแกงส้มปลาหลากหลายปลานะปลาทะเลปลาที่ตกมาเมื่อคืนแล้วก็ปนด้วยลูกยานัดนะลูกสับปะรดตัวนี้กำลังหุงข้าวอยู่อืมกำลังหุงข้าวอยู่ฮะบรรยากาศนะบรรยากาศ100 ล้านแล้วสุดยอดครับลมพัดเย็นสบายแบบนี้ไม่มีอีกแล้วสุดยอดเลยของคนออกทะเล